ไปคุเรียนะคะวันนี้ซอจะพาไปเก็บผักที่เฮาค่ะเป็นผักไทยนะคะที่ปลูกไว้นะคะแต่ว่ามันตายแล้วนะคะมันเหลือนิดหน่อยค่ะจะให้โอป้าทํายำกินนะคะยำสุขภาพนะคะกินแล้วไม่อ้วนนะคะฝีมือโอป้านะคะทําง่ายอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะคะไปค่ะตอนนี้นะคะหน้าหนาวผักมันตายแล้วค่ะแต่ว่ามันจะเหลือผักขึ้นช่ายอยู่นิดนึงอะค่ะที่พอไปทำยำได้นะคะเรามาเก็บกันเลยค่ะนี่ไงขึ้นช่ายของซอยอนที่ปู่ว่าเดี๋ยวเอาไปให้โอป้าทำยำไม่กินนะคะยำปูอัดยำปูอัดกินแล้วไม่อ้วนนะคะสูตรของโอป้านะคะเดี๋ยวโอป้าจะทำยำให้กินนะคะโอป้านะคะไปกินยำวุ้นเส้นที่ไทยมานะคะชอบมากเลยค่ะก็เลยอยากจะทำยำปูอัดก็หอมๆ อยู่นี่ค่ะพอแล้วแล้วก็เอาอันนี้นิดหน่อยนะคะเป็นผักสลัดนะคะผักจากสวนเราชีวิตพอเพียงนะคะทำกินสนุกแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะถึงมันไม่สวยแต่มันก็พอไปทำเอาไปทำทานได้นะคะไม่ต้องคิดอะไรมากว่ามันก็ยังพอทำได้อยู่ค่ะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะนะคะเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนพ่อหลวงนะคะที่สอนเรามาเนี่ยใช้ได้นะคะในชีวิตประจำวันซอมก็ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ค่ะอยู่ได้กินได้ค่ะสบายๆนี่ค่ะเอาไปยำใส่ให้มันมีสีเขียวหน่อยนะคะอร่อยอร่อยโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำยำกันที่ห้องครัวนะคะเดี๋ยวจะให้โอป้าทำนะคะค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะสิ่งที่เตรียมนะคะก็จะมีหัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็เนี่ยค่ะขึ้นช่ายกระหล่ำซอยนะคะแล้วก็ปูอัดนะคะแล้วก็ผักสลัดที่เราไปเก็บในสวนมาตะกี้ค่ะแล้วก็มีอันนี้ค่ะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศแครอทแล้วก็หัวงอกค่ะเนี่ยค่ะสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะโอป้าจะทำยำไม่กินนะคะเนี่ยดูโอป้าทำก็จะใส่คันจังลงไปนะคะแล้วก็มีมะนาวลงไปนะคะแล้วก็พริก20เม็ดค่ะแล้วก็พริก20เม็ดแล้วก็น้ำตาลค่ะเนี่ยค่ะสูตรโอป้านะคะคลุกให้เข้ากันค่ะยำสุขภาพค่ะอร่อยมากค่ะจริงๆกินไปแล้วรอบหนึ่งนะคะรอบที่สองเลยขอป้าเดี๋ยวทำคลิปได้ไหมป้าชอบกินยำวุ้นเส้นมากนะคะคนเกาหลีชอบกินยำวุ้นเส้นนะคะแล้วก็เลยป้าก็เลยมาเปลี่ยนเป็นยำอันนี้ดูค่ะลองมาทำเป็นยำแบบนี้ดูเราไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะเราใส่แบบเราใส่คันจังนะคะเนี่ยค่ะซอสถั่วเหลืองนะคะอร่อยหอมเดี๋ยวลองชิมแป๊บนึงนะคะตะกี้ลืมใส่กระเทียมนะคะเนี่ยค่ะใส่ลงไปเพิ่มละก็ได้ที่แล้วค่ะขอชิมหน่อยนะคะชิมเนี่ยค่ะดูน่ากินหมดเลยน่ากินหมดเลยอร่อยโอเคเลยค่ะค่ะทำง่ายค่ะเพื่อนๆยำรวมผักค่ะเพื่อสุขภาพนะคะสูตรโอป้าทำเองค่ะใส่ปูอัดเพิ่มเข้าไปแล้วแบบอร่อยหอมถั่วงอกอ่ะจะไปกินกันค่ะนี่เลยค่ะเสร็จแล้วหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะดูผักค่ะเดี๋ยวซอขอตัวไปกินก่อนนะคะ